สวัสดีค่ะท็อป10เบียนโดยปกติแล้วสัตว์น้ำทั่วไปมักจะล่าสัตว์น้ำด้วยกันแต่คุณรู้หรือไม่ว่ามีสัตว์ทะเลบางชนิดสามารถล่าสัตว์บกที่หากินอยู่บริเวณชายฝั่งและสัตว์ปีกอย่างนกที่บินโฉบไปมาบนผิวน้ำเป็นอาหารได้นั่นแน่อยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่าพวกมันจะมีหน้าตาโหดอย่างพฤติกรรมหรือไม่ถ้าคุณไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ของเราอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเลยค่ะปลาเวลยุโรปอันดับนี้แม้ว่าจะไม่ใช่สัตว์ทะเลแต่เราอยากนำเสนอก็เพราะว่ามันโหดไม่แพ้กันเลยเป็นปลาน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกมีถิ่นกำเนิดในแถบยุโรปตะวันออกแต่ปัจจุบันสามารถพบได้เกือบทุกพื้นที่ของโลกปลาเวลยุโรปที่เจริญไวมีความยาวได้ถึง 4.5 เมตรและมีน้ำหนักตั้งแต่ 136 ถึง 272 กิโลกรัมสามารถพบได้ในแม่น้ำทานในประเทศฝรั่งเศสพวกมันมีความสามารถพิเศษในการล่าสัตว์โดยเฉพาะนกพิราบซึ่งเป็นอาหารที่พวกมันชอบได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยพวกมันจะรออยู่ในน้ำเพื่อค้นหานกพิราบที่บินโฉบเข้ามาใกล้ผิวน้ำจากนั้นพวกมันก็จะกระโดดขึ้นจากน้ำและงับร่างไปกินบริเวณฝั่งแม่น้ำที่น่าแปลกก็คือไม่ใช่ปลาเวลทุกตัวที่ทำได้แบบนี้นักวิทยาศาสตร์หลายคนได้พยายามศึกษาเกี่ยวกับความสามารถในการจับเหยื่อของปลาชนิดนี้และไม่พบคำตอบใดๆเลยแต่คาดว่าเนื่องจากแม่น้ำแห่งนี้มีจำนวนอาหารน้อยทำให้พวกมันต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอดนั่นเองปลามังกรเงินเป็นนักล่าที่มีความสามารถในการกระโดดขึ้นจากน้ำเพื่อจับนกแมลงหรือแม้กระทั่งงูด้วยความเร็วสูงและแม่นยำเพื่อไม่ให้เหยื่อหลบหนีได้ทันสิ่งที่น่าประทับใจสำหรับปลาชนิดนี้ก็คือพวกมันสามารถกระโดดได้สูงกว่าความยาวของลำตัวได้ถึง2 เท่าเลยซึ่งปลามังกรเงินที่เจริญไวแล้วมีความยาวของลำตัวถึง 1.2 เมตรและมักพบได้ในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแม้ว่าพวกมันจะชอบกินสิ่งมีชีวิตบนบกมากกว่าสิ่งมีชีวิตในน้ำซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติของสัตว์ที่เป็นผู้ล่าแต่เมื่อพวกมันอยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้วจึงมีตัวเลือกของอาหารไม่มากนักโดยทางพิพิธภัณฑ์จะนำสัตว์ชนิดต่างๆเช่นแมลงแมงมุมและนกให้เป็นอาหารของมันแทนแหมกินโหดเหมือนกันนะเนี่ยวาฬเพชฌฆาตไม่ใช่ปลาแต่ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่น่าประทับใจในฐานะนักล่าตัวฉกาจพวกมันเป็นที่รู้จักกันในนามวาฬเพชฌฆาตเนื่องจากพวกมันสามารถสังหารเหยื่อที่อยู่ทั้งบนบกและในน้ำได้อย่างง่ายดายและไม่มีการเลือกประเภทแม้แต่น้อยวาฬเพชฌฆาตมีชื่อเสียงจากการล่าแมวน้ำและนกทะเลเป็นอาหารเนื่องจากพวกมันจะเข้าไปถึงแหล่งที่เหล่าแมวน้ำและสิงโตทะเลพักผ่อนอยู่โดยเฉพาะบริเวณส่วนพื้นดินที่โผล่พ้นน้ำขนาดไม่กว้างนักและรอโอกาสจนกระทั่งสามารถจับเหยื่ออันโอชะจากบริเวณนั้นเป็นอาหารมากไปกว่านั้นพวกมันยังสามารถจับกวางและกวางมูสซึ่งอยู่บนบกแล้วลากลงไปในน้ำเพื่อไปกัดกินที่บริเวณชายฝั่งอีกแห่งหนึ่งเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มื้ออาหารแสนอร่อยของมันมีโอกาสหลบหนีได้นั่นเองแต่เดี๋ยวนะการลากลงไปกินในน้ำนี่นิสัยคุ้นๆนะตัวอะไรกันเอ่ยปลาเสือพ่นน้ำเป็นสิ่งมีชีวิตในน้ำที่สามารถจับสิ่งมีชีวิตบนบกหรือในอากาศได้อย่างน่าประหลาดใจเลยเนื่องจากพวกมันมีการพัฒนาเทคนิคใหม่ๆอยู่เสมอซึ่งเหยื่อของปลาเสือส่วนมากเป็นสัตว์จำพวกแมลงขนาดเล็กที่อยู่ใกล้กับแหล่งน้ำปลาเสือจะล่าเหยื่อโดยการพ่นน้ำขึ้นไปเหมือนกับกระสุนปืนให้โดนร่างของเหยื่อที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำจนตกลงมาบนผิวน้ำแม้ว่าจะพยายามดิ้นหรือว่ายน้ำเท่าไรก็ไม่สามารถรอดจากปากของเจ้าปลาชนิดนี้ไปได้ซึ่งเทคนิคอันชันฉลาดนี้ทำให้พวกมันกลายเป็นนักล่าแมลงที่แสนน่ากลัวยังว่าละเนาะขึ้นชื่อว่าเสือยังไงก็คือเสือต่อให้เป็นปลาก็ยังน่าเกรงขามเหมือนเสือเลยปลากระมงพร้าวปลาชนิดนี้เคยถูกถ่ายทำในสารคดีสัตว์โลกของ BBC เนื่องจากพวกเขาได้ข่าวว่ามีปลากินนกเป็นอาหารบริเวณชายฝั่งของเซเชลซึ่งอยู่ทางตะวันออกของประเทศแอฟริกาจากนั้นพวกเขาจึงเข้าไปถ่ายทำชีวิตความเป็นอยู่ของพวกมันตามธรรมชาติจนได้ข้อมูลตามที่ต้องการซึ่งไม่ใช่แค่พวกเขาพบกับเจ้าปลาขนาดยักษ์นี้เพียงอย่างเดียวแต่ยังได้เห็นพวกมันกระโดดขึ้นเหนือน้ำโดยมีนกอยู่ในปากของพวกมันอีกด้วยผู้กำกับสารคดีเจมส์ฮันนี่เบิร์นกล่าวว่าการที่ได้เห็นวินาทีที่ปลากระมงพร้าวกำลังกระโดดขึ้นบนอากาศและใช้ปากคาบนกเอาไว้ในปากนั้นเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์มากเลย
นั่นจึงเป็นเหตุผลที่พวกเขาใช้กล้องความเร็วสูงในการถ่ายทำเพื่อให้เห็นการเคลื่อนไหวได้อย่างชัดเจนทำให้เจ้าปลาชนิดนี้กลายเป็นที่รู้จักกันในนามนักล่านกแห่งชายฝั่งและหมู่เกาะเซเซลไปโดยปริยายเลยปลาเท้าสายรุ้งเมื่อพูดถึงปลาเท้าสายรุ้งแล้วถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ธรรมดาเนื่องจากมีความสามารถในการต่อสู้และการกระโดดขึ้นจากน้ำแต่เมื่อทีมนักวิจัยผ่าร่างของมันออกมาก็ถึงกับตกใจเนื่องจากพบหนูผีจำนวน20ตัวในท้องของมันแม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องแปลกที่ปลาจะกินแมลงหรือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแต่สำหรับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแล้วถือว่าน่าตกใจไม่น้อยเลยมีการค้นพบว่าปลาเท้าสายรุ้งยังคงมีการกินหนูผีต่อไปเรื่อยๆซึ่งทีมวิจัยคาดคะเนว่าพวกมันอาจจะกินหนูและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กอื่นๆที่พวกมันหาได้อีกด้วยนอกจากนี้พวกมันยังมีแนวโน้มว่าจะล่าเหยื่อเพิ่มขึ้นเมื่ออยู่ในฤดูการผสมพันธุ์อีกด้วยนะนักวิจัยคาดว่าวิธีการล่าเหยื่อของพวกมันคือการรอให้เหยื่อลงมากินน้ำในระดับความลึกที่ปลาเท้าสามารถจับถึงอีกทั้งสัตว์เหล่านี้ยังคงเข้ามากินน้ำบริเวณริมน้ำอยู่เป็นประจำทำให้กลายเป็นอาหารอันโอชะของปลาแสนฉลาดนี้ได้ไม่ยากเลยปลาดุกทะเลเป็นสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งที่มีเอกลักษณ์เฉพาะที่สามารถเคลื่อนไหวได้บนบกโดยสามารถพบพวกมันได้ในหนองน้ำที่มีโคลนในแถบแอฟริกาตะวันตกสามารถเจริญเติบโตและมีความยาวได้ถึง 30-40 เซนติเมตรเนื่องจากพวกมันชอบกินแมลงชนิดต่างๆบนบกเป็นอาหารจึงต้องพยายามเคลื่อนตัวขึ้นมาบนฝั่งและจับเหยื่อกินและหากแมลงมีความระมัดระวังตัวมากกว่าปกติพวกมันจะคาบและนำเหยื่อลงไปกัดกินในน้ำแทนในครั้งแรกคุณอาจจะรู้สึกงุนงงว่าทำไมปลาชนิดนี้จึงถูกเรียกว่าปลาดุกทะเลนั่นเป็นเพราะว่ากระดูกสันหลังของมันมีความยืดหยุ่นเหมือนกับปลาไหลและด้วยวิวัฒนาการทางกายภาพสุดเจ๋งนี้ทำให้พวกมันเคลื่อนที่บนบกโดยเฉพาะบนโคลนได้อย่างคล่องแคล่วเหมือนกับปลาดุกที่กระโดดบนบกและยกศีรษะขึ้นลงได้และนี่ก็คือที่มาของชื่อของพวกมันนั่นเองปลาคิลลี่ฟิชแค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วใช่ไหมล่ะคะปลาคิลลี่ฟิชเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเอกลักษณ์เฉพาะที่น่าสนใจที่สุดในโลกเนื่องจากพวกมันสามารถอยู่ได้นานถึง1 ปีและใช้รูปร่างเพียวบางของมันในการหาอาหารอีกทั้งสิ่งที่น่าตกใจและน่าแปลกใจที่สุดก็คือพวกมันสามารถอยู่บนบกได้ตลอดทั้งสัปดาห์ได้โดยไม่ตายเนื่องจากรูปแบบของร่างกายของพวกมันปลาชนิดนี้มีผิวหนังพิเศษที่สามารถหายใจผ่านผิวหนังได้ซึ่งไม่สามารถพบได้ในปลาชนิดอื่นๆทำให้พวกมันมีชีวิตรอดอยู่บนบกได้อย่างสบายๆนอกจากนี้ยังสามารถพบพวกมันบนต้นไม้ได้โดยการใช้หางดีดตัวให้ลอยขึ้นไปบนอากาศไม่ใช่แค่นั้นนะพวกมันยังสามารถใช้ส่วนท้องเดินบนพื้นดินได้อีกด้วยเราสามารถพบปลาคิลลี่ฟิชได้ในน้ำจืดและน้ำกร่อยทุกแห่งยกเว้นในทวีปออสเตรเลียทวีปแอนตาร์กติกและทางตอนเหนือของทวีปยุโรปโดยพวกมันจะกินหนอนและแมลงที่อยู่บนต้นไม้เป็นอาหารหากวันหนึ่งมันกระโดดสัมผัสกับใบหน้าของคุณแล้วก็ไม่ต้องตกใจกับความสามารถพิเศษของพวกมันหรอกนะปลาฉลามหลายคนอาจจะเคยได้ยินเพลงนี้ Baby Shark จืดเพลงนี้ฮิตติดปากเด็กๆเลยคุณว่ามิคะปลาฉลามเป็นหนึ่งในนักล่าระดับต้นๆในมหาสมุทรซึ่งพวกคุณอาจคิดว่าพวกมันไม่จำเป็นต้องกินสัตว์บกหรือนกเป็นอาหารเลยแม้แต่น้อยแต่ในความเป็นจริงแล้วหากพวกมันหิวโหยขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็พวกมันก็สามารถจับสัตว์ที่อยู่ใกล้ตัวกินเป็นอาหารได้อย่างไม่ต้องคิดมากเลยพวกมันเป็นที่รู้จักในนามนักล่าแมวน้ำสิงโตทะเลและสิ่งมีชีวิตอื่นๆทั้งบนบกและในน้ำโดยเฉพาะฉลามเสือสามารถปรับตัวได้โดยการจับนกที่โผบินอยู่บนอากาศได้ซึ่งความเป็นจริงแล้วฉลามเสือที่อาศัยอยู่ในอ่าวเม็กซิโกคุ้นเคยต่อการกระโดดจับเหยื่อเหนือผิวน้ำและกินอาหารที่มีตามธรรมชาติอยู่แล้วโดยมีนกที่พัดหลงฝูงหรือนกที่หมดแรงจากการบินระยะไกลเป็นเหยื่ออันชั้นดีเมื่อนักวิทยาศาสตร์ได้ผ่าท้องของฉลามเสือจำนวนมากออกก็พบกับซากของนกหัวขวานย่าและนกลากจำนวนมากดังนั้นไม่ว่าจะเป็นนกชนิดใดก็ตามหากเข้ามาใกล้พวกมันย่ามหิวโหยแล้วก็ได้กลายเป็นอาหารอันโอชะของพวกมันอย่างแน่นอนถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตามแล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ